ที่นี่นะคะขนมปังน่ากินมากเลยค่ะเป็นรอยสเบอร์เกอรี่นะคะเป็นลายขนมปังมีเป็นแบบชีสช็อกโกแลต ว้าววันนี้น่ากินไหมเนี่ยเหมือนจะได้กินอืม ออมเล็ตมีความร้อยส์เฮ้ยดูเขาก็ตักเอามาเลยตักเป๊ะวันนี้น่ากินมากตัวทรงชาเขียวว่าดูน่ากินมากเอาไปกินบนเครื่องได้ได้อ๋อใช่แล้วนี่ครัวซองอันนี้น่ากินเพลงเนี่ยอันเนี้ยอะไรอ่ะเนี่ยไหนเอาป่ะเอาเลยเพลงทำช็อกโกแลตตกหรือเปล่าวันนี้ไม่ใช่เป็นลายไหมโอ้โหน่ารักอ่ะดูดิมันทำเหมือนตกไงชิมเลยค่ะเป็นไงคะคุณพีรพงศ์อันนี้อาหารข้างโรงแรมนะครับเนี่ยลองดูว่าบรรยากาศญี่ปุ่นมากเลยบรรยากาศมีแต่ญี่ปุ่นเข้ามาจะมองมาทั้งร้านธรรมดาใช่ไหมวราพรไปไกลนี่คือวรารัตน์อร่อยมากอร่อยทุกอย่างอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลยที่ขนาดข้างโรงแรมนะครับเนี่ยได้นะเอาอะไรอันนี้จิ้มกับอะไรต้องกินเลยต้องอร่อยจริงอะคนไม่แน่นี้หรอกอร่อยธรรมดาก็มีแข็งเดียวไปได้นะนี่เนี่ยพอยังแข็งแล้วเดี๋ยวอยากเอาแล้วอันนี้นะคะเอาก่อนเดี๋ยวเอาเลยครับอันนี้กินได้หรออันนี้กินแล้วจ้านี้อร่อยแน่นอนจ้าไปโกยากินี่ครับเข้าไปในร้านไหนก็สู้ร้านนี้ไม่ได้อร่อยสู้ใช่เหมือนกันหมดอร่อยเหมือนกันหมดเป็นไงคะคุณน้อยปิดเรื่องค่ะร้อนอร่อยร้อนกรอบนอกนุ่มในโซบะอะไรคะยากิระหว่างพ่อลองไปผสมสิสีสันน่ากินมากโหร้อนเลยถอนนุ่มนะครับร้อนเลยเป็นไงคะพ่อเขาจะทำอร่อยครับอร่อยรสชาติไม่ต้องกินมันจะมีอันไหนมีหมูว่าไม่เห็นแบบนี้มีผงโรยอร่อยเนี่ยอร่อยอันนี้โอ้ไม่ธรรมดาผมก็จะเป็นเค็มอร่อยค่ะก็ต้องร้อนใจคุณธีรพงศ์นะครับแกงโซบะเลยนะคะอันนี้เป็นอะไรคะออยอันนี้คือนะคะเป็นยากิโซบะซีฟู้ดนะอิ่มครับอร่อยมากโอ้ยควันร้อนเลยควันร้อนเลยนะชิมก่อนมันจะจืดไปใช่ไหมอันไหนอีกอันหนึ่งอร่อยกว่านะใช่อันนี้อร่อยกว่าใส่พริกหน่อยหนึ่งฮะพริกด้วยหน่อยมันจะมันอ่ะนี่ไอ้จี๊ดหรอคนดิควันสมุยเลยวันนี้เรามากินราเมงข้าวตอกนะคะเย้ไม่มีข้อค่ะวันนี้เพราะเราปิดเอาปิดพี่อันนี้เราเปิดหน้าต่างหมดเลยทุกคนวันนี้เราได้กินเป็นโต๊ะเดียวกันเลยนะคะเราได้เขาจบกับบ้านตอนนี้อยู่ไหน
กันคะ กว่า ค่ะไหนลองทาราจูกุค่ะ กินแล้วไออ่ะ โอ้โหอร่อยไห ขึ้นจมูกเลยอ่ะ อร่อยไหมอ่ะกินดิมีสอง ไม่ ชิ้น อร่อยกว่า แล้วกินแล้วเป็นไงคะครูอร่อยทุกอย่างก็แบบจืดๆอันนี้จะเผ็ดมากขึ้นจมู นี่ ก แบบว่าทำสดๆเลยฮะ ไหนดูดิ คนซื้อเยอะเนาะ ร้อนมากเลยอ่ะ ควันขึ้นเลย นี่ภู ข้าวพี่สดๆเลยนะครับ อยู่ตรงแถบไหนเอาค่อยๆกินกินเนี้ยร้านคาเฟ่ฮอตแอนด์เอาไปเลย 可能一般7放了一点。 เล่นทำอะไรอยู่คะเขากำลังเริ่มนะคะ เพลงมาถ่ายเพลงเขาก็ถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวตกเหรอ เนี่ยเขามาถ่ายในนี้ เข้าไปเลย เดี๋ยวไม่หายได้ยัง พูออกมาก่อน มือนะ นี่จะเอา น้ำหรอ เขาให้กระดาษมาปะ คูต้องหมุนหมุนมากหมุนมากหมุน กัด ได้ เลยกัดเลย หมุนหมุน แต่น้องเองด้วย จะบอกว่าขยัน อร่อยไหม นี่หมุนนี่ หมุนได้เหร โอ้ อ โหแป๊บเดียวหมดจริงด้วยแป๊บเดียวหมดจริงด้วย แล้ว6 คนอ่ะดู2คนกิน2 คนยังหมดอ่ะ กลัวขนาดนั้นกู โอ้แล้วยังหมดอ่ะ กูบอล มันไม่หวานเท่าไหร่ กู เนาะ มีครึ่งก้อนแล้วเนี่ยกูคนเดียวอ่ะกูพอแล้วครับพอแล้วคนอื่นกินได้คนอื่นกินบ้าง พอแล้วกินไปเถอะ นี่น่าจะนะ สุดยอดอ่ะหน่อยยัง กูสองมันก็หมด ไม่ต้องกินเหรอ อ๋อพอแล้วใส่พอแล้วครับกูพอแล้ว เพ่งถอยหน่อยเขาถ่ายรูปโอ้โห พอแล้วครับพอแล้วครับ โอ้โหเร็วมากเลยอ่ะ ไม่ถึง2 นาที ใช้มือไป เช็ดมือเอาให้คุมเหมือนเลยปะอ้วน คือเขาคงงงว่าทำไมเรากินเร็วมากอ่ะ นี่ไม่ใช่รีวายเลยเด็ด หมดเลยหน่อยหมดเลย นี่เช็ดเลยเพลงเห็นที่เสียบไม้เขาปะเนี่ยไปทิ้งที่ไม้เสียบไม้เขาว่าสุดยอด เนี่ยดูดิ นี่สำหรับใส่ไม้เท่านั้นเสียบไปเลย เย้ อ้าววิดีโอความไปขอดูหน้าหน่อยน้องพิงขอดูหน่อยเลย เดี๋ยวเอาซอสก่อน ใช่นี่มัสตาร์ด เดี๋ยวเอาซอส
ใกล้ๆให้ดู ช่วยมือมาดูดิ เบอร์รี่เบงปะไปกินตรงนู้นปะไม่อร่อยไหม อร่อย เดี๋ยวไปไม่ยืนกินไปตรงนั้นก่อนถูกครับทำไมพูดทำอย่างนี้อ่ะมันน่าเกลียดอ่ะไปแบ่งน้องไปเข้าไปข้างในระวังนกนะระวังนกนะระวังนกเพลงชิมได้จ้าครูมันน่าเกลียดอ่ะอร่อยเหรอ ใช่กินเป็นไงโดนเลยเนี่ย หิวกันหรือเปล่า หิวกันแล้วเนี่ย อร่อยเหรออร่อยไหม อร่อยเหรอ อร่อยไหมมันเป็นชีสด้วยเนาะเป็นชีสแห้งไงไม่เป็นไรกินกันไปก่อนกินคำเดียว ระวังกลางมาสิ อันนี้เนี่ยพี่ลาบ โอ้โหโอ้โห อ๋อแล้วเอานี่ด้วยบันคัสตาร์ดแอนด์พริกให้เอแทกันเรา กัดวินดูดิโอ้โหมีสตรอเบอรี่ข้างใน แองฟิลนะครับ เป็นไงหึเป็นไงครับแอบวิ่งหนีไปกินคนเดียวเลยอร่อยไหม อร่อยมากเลย เป็น ต้องกินที่หลัง เนื้อมันจะเย็นๆไหนขอดูสตรอเบอรี่ข้างในอ๋อมันเป็นแยมไม่ได้เป็นแยมเอาเลยเพราะว่าปกติก็กินจานเดียวโอ้โหจะดูที่เลยเอาแล้วเพลงไม่ได้จิ้มกับไอ้ซอสที่เขาให้อ่ะนี่มันจะไม่อร่อยใช่ไหมเขาบอกไหนจิ้มเนี่ยก็คือปลาโป่งปลาขาวเป็นไงบ้าง มันยังติดแค่อร่อยเลย โอ้ยจับหน่อยป๊อกโอ้ยหันไปทีโอ้โหโอ้ยหันไปที อร่อยอร่อยจริงดิขอชิมดิ ไหนขอจิ้มบ้างดิ แล้วซอสยังไงดีซอสไปในซอสไหนดิ มาแล้วครับหัวปลาครับโอ้โหมีปลาน่ากินปลาน่ากินอร่อยนะคะอ้าวกินเลยเป็นไงบ้างสดมากสดมากเลยอร่อยมากสด ถ้ามีกระเทียมทอดนี่อร่อย ดูเด็กกินได้ดูเด็กกินโอ้โหไม่โอ้โหตะลึงเลยอ่ะโอ้โหตะลึงเลยนี่ตะลึงเลยมาเลยไปอีกหน่อยเป็นไงบ้างครับดูเป็นไงรสชาติเป็นไงครับปลาหมึกตัวเล็กๆแบบไหนตัวเล็กจริงก็คือปลาหมึกกระต่อยเราเนี่ยตัวหายากเป็นไงบ้างสดใช่ไหมต้องกินกับพวกนี้ นี่แหละอันนี้ปลาอะไรอ่ะ ไม่รู้กินเยอะกินไม่เถอะทูน่าเนี่ยอันนี้แหละฉันมีอันนี้แพงสุดเคยกินดีด้วยกันแพงจริง